แล้ววันนี้คุณเปลวสีเงินคนปลายซอยเนี่ยก็เขียนเรื่องนี้ด้วยฮะค่ะวันนี้บทความเปลวสีเงินคนปลายซอยในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์วันนี้ว่าด้วยเรื่องแจกกล้วยแทนแจกเงินนะได้ยินชื่อบทความแล้วก็สะดุ้งเลยนะแจกกล้วยแทนแจกเงินนะเปลวสีเงินบอกทกส.หวยทกส.ออกเดือนละครั้งใครถูกบ้างไม่ทราบแต่ที่ทราบแน่ๆทกส.เองเคยถูกหวยยิ่งลักษณ์นะจมเบ้าไปแล้วจากโครงการจำนำข้าวที่ฉิบหายมวลรวมไปกว่า900,000 กว่าล้านนะรัฐบาลประยุทธ์ใช้หนี้ทกส.แทนไป660,000 ล้านบางส่วนจากการขายข้าวบางส่วนจากการตั้งงบประมาณคืนให้ยังเหลือที่ต้องเอาภาษีไปจ่ายแทนไออีเหล่านั้นนะอยู่อีกตั้ง240,000 กว่าล้านอันนี้ตัวเลขคุณเปลวแต่ล่าสุดที่ผมตรวจสอบมาแล้วนะประมาณ230,000 ล้านตัวเลขเมื่อสักครู่นี้แล้วในนั้นก็มีทั้งจำนำข้าวจำนำยางจำนำมันถ้าเฉพาะจำนำข้าวเหลืออยู่ประมาณสัก200,000 ล้านตัวเลขกลมๆค่ะอันนี้อัปเดตตัวเลขให้เปลวสีเงินบอกว่าแม่นชิปเศรษฐาประกาศแจก500,000 ล้านให้คน50 ล้านคนได้เป็นเศรษฐีเงินหมื่นกันทั่วหน้าในไตรมาส 4ของปีนี้นะนึกแล้วขำมันจะไม่ยอมน้อยหน้ากันเลยเชียวนะนี่รัฐบาลยิ่งลักษณ์รับจำนำข้าวทุกเมล็ดเกวียนละ15,000แล้วทิ้งหนี้ให้พวกกูไว้ร่วมเกือบล้านแล้วมาถึงรัฐบาลเศรษฐาประกาศแจก50 ล้านคนคนละ10,000ทิ้ง500,000 ล้านไว้ให้พวกกูจ่ายนะนี่มาตะเภาเดียวกันเป๊ะนี่สำนวนเปลวสีเงินค่ะบุญพวกมันเวรพวกกูบุญพวกกูเวรพวกมันก็ไม่รู้จะเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ที่ให้พวกกูได้เกิดร่วมประเทศเดียวกันกับพวกมัน500,000 ล้านบอกไม่กู้แต่ใช้เล่ห์ขมิบงบประมาณปี67นะ1.7 แสนล้านอีกส่วนไม่กู้เองแต่ใช้แท็กติกผ่านงบประมาณปี68กู้แทนก็คือขาดดุลงบประมาณเพิ่มขยายกรอบวงเงินสูงขึ้นขาดดุลมากขึ้นแล้วก็เอา 1.5 แสนล้านนั้นน่ะเอามาแจกเป็นเงินในงบประมาณปี68ค่ะซึ่งคาดว่างบประมาณปี68เนี่ยจะผ่านก่อนไตรมาส 4ไงถามว่าทำไมเขาจะแจกไตรมาส 4อันนี้เพิ่มเติมให้นะฮะค่ะทำไมจะแจกไตรมาส 4เพราะเขาต้องรองบประมาณปี68ผ่านก่อนคือโครงการทั้งหมด500,000 ล้านเนี่ยมันต้องมีเงินมาใส่ในถุงเอาไว้ก่อน500,000 ล้านแล้วค่อยเติมเข้าไปในดิจิตอลวอลเล็ตจึงจะไม่ผิดพรบเงินตราถ้าเกิดใช้วิธีแบบเดิมว่าแจกไปก่อนเป็นโทเค็นแต่ให้มาแลกเงินได้โน่น6 เดือนข้างหน้าระหว่างนั้นไม่ต้องมีเงินมาแล้วเราค่อยเอาเงินที่หมุนเก็บภาษีได้ค่อยเอามารอให้ประชาชนมาแลกเป็นเงินบาทเงินสดแบบนั้นผิดพรบเงินตราทำไม่ได้แน่นอนเพราะมันเท่ากับว่าคุณกำหนดสกุลเงินใหม่ขึ้นมาก็คือเงินที่หมุนเวียนกันเองเบี้ยกุดชุมยังทำไม่ได้เลยสมัยก่อนเงินชุมชนโดนจับโดนอะไรไปแล้วอันนี้ก็ทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเขาจึงเปลี่ยนใหม่มันต้องมีเงิน500,000 ล้านให้ครบเอามากองรอก่อนให้ครบก่อนนั่นคือเหตุผลว่าทำไมต้องรอไตรมาส 4เพราะกฎหมายงบประมาณปี68กว่าจะผ่านก็โน่นแหละนะคาดว่าจะได้ใช้ได้เงินมาพร้อมเนี่ยกรกฎาคมโน่นปี68นะรวมไปถึงเรื่องยังไม่นับเรื่องกรณีเงินจากธกส.จะถูกส่งศาลจะถูกอะไรเปล่าก็ไม่รู้นะทีนี้กลับมาที่เปลวสีเงินเปลวสีเงินบอกเนี่ยนะบุญพวกมันเวรพวกกูหรือบุญพวกกูเวรพวกมันก็ไม่รู้เปลวสีเงินบอกถ้าบ้านเมืองประสบภาวะฉุกเฉินเห็นไหมเช่นเกิดอุบัติภัยไฟไหม้แผ่นดินไหวน้ำท่วมหรือโรคอย่างโควิดระบาดแล้วชาวบ้านจะตายโหงตายห่าเนี่ยจะทำยังไงทีนี้เพราะมันเต็มเอียดเลยนะส่วนรัฐบาลเปลวสีเงินบอกว่าคงตายไปก่อนแล้วนะคงตายไปก่อนแล้วก็ได้จะไม่มีงบกลางมาใช้ยามฉุกเฉินเพราะเอาไปแจกตามสัญญาว่าจะให้จนหมดในงบประมาณปี67จะเอามาจากไหนล่ะถ้าไม่ใช่งบกลาง170,000 ล้านใช่ไหมคิดอีกทีแบบตรรกะโกงเอามาแบ่งกันมันก็ดีเหมือนกัน
จะได้อ้างวิกฤตแล้วกู้มันจมเขี้ยวนะจมคำกันไปเลยเอียงหูมานี่เศรษฐาจะกระซิบขุมทรัพย์ให้รู้แล้วเหยียบไว้นะอย่าบอกใครนี่คุณเปลวศรีเงินบอกอะไรอ่ะเงินช่วยชาติกับทองคำช่วยชาติของหลวงตามหาบัวในท้องพระคลังมีมหาศาลทองจากบาทละ 8,000 ตอนนี้ขึ้นไปบาทละ 40,000 มีอยู่กว่า10 ตันนำมาซิกแซกนะเป็นโทเค็นดิจิตอลได้อีกหลายรอบที่คุณเปลวกระซิบค่ะนะแล้วอย่าไปบอกนักโทษเทวดาล่ะเดี๋ยวเขาจะตาลุก500,000 ล้านนั้นเนี่ยเอามาจากงบ67กับงบนะกับงบที่เรียกว่ายอดแล้วตั้งงบยอดมาแจกแล้วผักเป็นภาระภาษีพวกกูปี68รวม2 ยอดก็ยังไม่ครบ500,000 ล้านเอามาจากไหนอีกทีนี้เปลวศรีเงินบอกนะแลบลิ้นแผลบๆเลียน้ำลายมองซ้ายมองขวาหาที่จะเพิ่มก็ปะเอาที่ธกส.ท่านปลัดคลังลวรนแสงสนิทอันเป็นที่รักนะท่านปลัดคลังเนี่ยก็ในฐานะข้าราชการไงวันนั้นนั่งแถลงข่าวอยู่ด้วยก็บอกว่าเนี่ยไปดูมาแล้วสามารถทำได้ธกส.ตามมาตรา28วินัยการเงินการคลังนะ150,000 กว่าล้าน170,000 กว่าล้านเพื่อช่วยเกษตรกร17 ล้านคนเปลวศรีเงินบอกว่าก็งงฟังแล้วงงหมายความว่าไงดูแลประชาชนที่เป็นเกษตรกรที่ว่านั้นเนี่ยแบบนี้ภาษากฎหมายเขาเรียกอุทลุมคืออาจไม่ผิดกฎหมายแต่ผิดแบบผิดประเพณีผิดมโนธรรมสำนึกแน่ให้ธกส.เอาเงิน172,000 ล้านไปดูแลกลุ่มประชาชนที่เป็นเกษตรกรเจตนาตรงๆคือรัฐบาลบีบคอเอาเงินธกส. 172,000 ล้านเอาไปให้ครบ500,000 ล้านคือมันเห็นเจตนาอยู่แล้วเพื่อทำโครงการแก้บนสัญญาว่าจะให้แจกคนละ10,000ตามที่หาเสียงสารภาพให้มันชัดๆตรงๆก็ได้ไหมว่ารัฐบาลหมดท่าหมดที่จะล้วงทรัพย์แล้วจะไปล้วงจะไปควักเอาที่ไหนไม่มีแล้วจึงใช้วิธีเอาเงินธกส. 170,000 กว่าล้านเงินกู้ธกส.เอาไปผสมให้ครบ500,000 ล้านเห็นประชาชนเป็นควายรู้ไม่ได้ตามไม่ทันเล่ร้ายลมลวงนะจึงทำแบบลับๆล่อๆเอาเงินธกส.ไปล่อไม่กล้าพูดตรงๆว่าเงินกู้ธกส.กู้เงินธกส.เอาไปแจกไม่ยอมพูดเพราะนายกเคยประกาศว่าจะไม่กู้เปลวศรีเงินบอกอ้าปากก็เห็นดากโผล่นะยิ่งกว่าลิ้นไก่แล้วเนี่ย ถ้าบอกว่ากู้ไปแจกมันจะผิดกฎหมายผิดทั้งพรบวินัยการเงินการคลังผิดทั้งกฎหมายงบประมาณและทั้งพรบเงินตราเลยทำเป็นศรีถนนชัยเลี่ยงคำว่ากู้เงินธกส.ไปเป็นเงินยืมคือให้ธกส.สำรองเงินจ่ายก้อนนี้ไปก่อนแล้วรัฐบาลตั้งงบทยอยจ่ายคืนให้ทีหลังแล้วผมย้ำนะดีไม่ดีธกส.ต้องไปกู้มาอีกทอดหนึ่งด้วยนะที่อย่ามาให้เนี่ยเหมือนสมัยจำนำข้าวเรียกได้ว่าเรื่องนี้เปลวศรีเงินบอกจับไก่นะจับไก่รัฐบาลเนี่ยต้องชมนะเรื่องการจับไก่คำว่าลักไก่ไงลักไก่มันก็มีคนจับไก่ได้คุณเปลวศรีเงินก็เลยเอ่ยชมคุณสิริกัญญาแล้วเชียร์ให้เดินหน้าตรวจสอบเรื่องนี้แล้วเชียร์ให้คุณไหมเป็นหัวหน้าพรรคคนต่อไปของพรรคใหม่ที่จะตั้งจากพรรคก้าวไกลด้วยคุณสิริกัญญาเป็นกรรมการบริหารพรรคหรือเปล่าก้าวไกลตอนนั้นต้องตรวจสอบอีกทีเป็นหัวหน้าพรรคไม่ได้นะใช่ไหมแต่เนี่ยคุณเปลวศรีเงินเชียร์คุณสิริกัญญานะไม่ใช่มาตะโกนเรื่องเสมอภาคเท่าเทียมต้องยังเอาเรื่องแบบเนี้ยทำให้มันเป็นกิจลักษณะนะเปลวศรีเงินบอกว่าส่วนที่คุณเผ่าภูมินะไปบอกว่าเงินยืมกับเงินกู้นะว่ามันไม่ผิดกฎหมายมันทำได้เปลวศรีเงินบอกว่าจะไปบอกว่าเป็นเงินยืมไม่ใช่เงินกู้นะระหว่างเด็กวินมอเตอร์ไซค์ด้วยกันเนี่ยก็พอเข้าใจได้แล้วเรื่องพวกนี้ที่จะไปอ้างว่ามันเป็นการยืมไม่ใช่การกู้ไปพูดให้เข้าใจอย่างนั้นนะอันนี้ไม่ได้พูดถึงท่านลวรนนะคือคุณเผ่าภูมินะคุณเผ่าภูมิเนี่ยไปให้สัมภาษณ์นะโดยบอกว่าทำได้ตามกฎหมายธกส.ตรวจสอบอะไรดูหมดแล้วนะเปลวศรีเงินบอกว่าเด็กวินมอเตอร์ไซค์ด้วยกันเนี่ยยังเข้าใจได้เลยว่ายืมไปนะยืมไป10 บาทมีก็เอา10 บาทมาใช้คืนจบกันแต่ธกส.เป็นธนาคารรัฐวิสาหกิจ
มีวัตถุประสงค์ช่วยเหลือทางการเงินส่งเสริมอาชีพเกษตรกรหรือการดำเนินการของเกษตรกรกลุ่มเกษตรกรรวมทั้งให้บริการรับฝากเงินเหมือนธนาคารพาณิชย์ทั่วไปนั่นก็คือเงินทุกบาททุกสตางค์มันมีต้นมีดอกทั้งสิ้นจะบอกว่าแบงก์รัฐบาลยืม 172,000 ล้านได้โดยไม่ต้องมีดอกแบบจะใช้คืนเมื่อไหร่ก็ตามใจกูเปลวสีเงินบอกว่าแบบนี้ส้นมันเงกนะสินะการที่ต้องจ่ายดอกเบี้ยตามกฎหมายเนี่ยมันก็เท่ากับว่าเงินยืมก็เท่ากับเงินกู้เพราะมันมีดอกเบี้ยกฎหมายคืออะไรกรณีเงินที่กู้ยืมกันเกิน 2,000 บาทขึ้นไปกฎหมายกำหนดให้การกู้ยืมจะต้องมีหลักฐานการกู้ยืมมิฉะนั้นจะฟ้องร้องบังคับคดีต่อกันไม่ได้หลักฐานการกู้ยืมนั้นจะออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรมีข้อความเขียนเปลวสีเงินก็ยกข้อกฎหมายมาว่าในลักษณะเงินแบบนี้ยังไงมันก็คือการกู้ยืมจะเลี่ยงไปใช้คำอื่นยังไงก็ไม่ได้และมันต้องไปตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องอยู่ด้วยจะทำเป็นเลี่ยงเงินยืมไม่ใช่เงินกู้เปลวสีเงินก็เลยบอกว่าตอนท้ายงั้นเอาเลยประเทศไทยจะได้มีนักโทษเทวดาตัวที่2ตัวที่3ถือกำเนิดเป็นเผ่าพันธุ์ฟังที่แบงก์ชาติส่งสัญญาณเตือนแล้วไม่ใช่หรือที่เรานำเสนอเมื่อวานไงที่คุณชยาวดีชัยอนันต์ผู้ช่วยผู้ว่าการแบงก์ชาติเตือนว่าถ้าจะเอาเงินมาจากธนาคารของรัฐนี่นะก็ต้องทำให้ถูกกฎหมายครบถ้วนเป็นไปตามพรบเงินตราเป็นไปตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องพรบวินัยการเงินการคลังนะแล้วก็รวมไปถึงธนาคารแห่งประเทศไทยก็ตั้งข้อสังเกตมาโดยตลอดว่ากรณีการช่วยเหลือนี่ถ้าทำเฉพาะกลุ่มเนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพกว่านะแล้วก็ผลกระทบต่อเสถียรภาพการคลังเนี่ยมันจะไม่เยอะเหมือนกรณีที่ทำทั้งหมด500,000 ล้านแบบนี้อันนั้นคือที่ผู้ช่วยผู้ว่าการแบงก์ชาติออกมาเตือนไว้ก่อนหน้านี้รวมไปถึงไอ้แอปใหม่ที่จะแจกเนี่ยซูเปอร์แอปนะระบบการชำระเงินเป็นระบบใหม่ Open Loop ซึ่งมีความซับซ้อนต้องใช้เวลาการทำและระบบต้องเสถียรลองนึกภาพคน50 ล้านคนนะที่จะได้เงินนี้แล้วซื้อขายระหว่างกันวันหนึ่งกี่ธุรกรรมไม่รู้ระบบมันจะเป็นยังไงแล้วก็ทิ้งท้ายเปลวสีเงินบอกว่าสรุปในมุมมองผมนะแจกเงินดิจิทัล500,000 ล้าน500,000 ล้าน50 ล้านคนคนละ 10,000 ในไตรมาส 4เนี่ยแจกได้จริงแต่เป็นกล้วยนะที่แจกไม่ใช่เงิน 10,000 เปลวสีเงินคนปลายซอยฮะโอ้โหเดี๋ยวบทความเปลวสีเงินนะคือพูดถึงรายละเอียดของโครงการที่รัฐบาลโดยคณะกรรมการแถลงแต่เรื่องนี้ยังไม่ได้อนุมัตินะครม.ยังไม่ได้อนุมัตินะทีนี้ผมเพิ่มเติมข้อมูลนิดหนึ่งสเต็ปหลังจากนี้คืออะไรสเต็ปหลังจากนี้คือก็จะต้องนำเสนอครม.คณะกรรมการดิจิทัลวอลเล็ตเอาอย่างนี้แล้วแถลงไปแล้วและในคณะกรรมการนั้นก็มีรัฐมนตรีอยู่หลายท่านแต่มันก็ต้องผ่านคณะรัฐมนตรีคุณชุดใหญ่เนี่ยแหละขั้นตอนนี้แหละนั่งหัวโต๊ะใช่ก็ต้องไปอธิบายความไม่บรรดารัฐมนตรีโดยเฉพาะรัฐมนตรีจากพรรคร่วมอื่นๆได้มั่นใจว่าเฮ้ยมันจะผิดกฎหมายไหมนะมันจะเหมือนสมัยก่อนโครงการหวยบนดินจำได้ไหมหวยบนดินจำได้หวยบนดินยุครัฐบาลคุณทักษิณนั่นก็รีบเอาเข้าครม.จนในที่สุดถูกดำเนินคดีกันละนาวเลยครม.ที่ร่วมพิจารณาแต่ในภายหลังต้องร่วมกันรับผิดชอบใช่ศาลก็ตัดสินรัฐมนตรีคนอื่นเนี่ยก็ยกฟ้องไปเพราะถือว่าไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงนะฮะแต่ว่าโครงการนี้ก็ต้องไปอธิบายว่ามันไม่ผิดกฎหมายเนี่ยนะปมนั้นปมนี้กฎหมายวินัยการเงินการคลังมันมีให้บอกดูอะไรกฎหมายทกส.ดูไงเป็นสเต็ปถัดไปที่ต้องจับตามองแต่ครม.ทุกคนก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบนะถ้าเห็นชอบกันแบบนี้นะคะเว้นแต่ว่าจะป่วยวันนั้นป่วยไม่เข้าประชุมเข้าห้องน้ำบ้างละไม่ว่างบ้างละอาจจะไปลงพื้นที่หรือว่าอาจจะไปไหนก็สุดแท้แต่เพื่อที่จะเลี่ยงแต่ละท่านนะภารกิจของแต่ละท่านจะเป็นยังไงมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ